สวัสดีวัยรุ่น เลคเชอร์นี้นะครับ Area Requirement ไปโปรดแบ่งให้เพื่อนดูด้วย ตามชื่อเลยเนาะ Area Requirement เนี่ยคือพื้นที่ที่เราจะหาและใช้ในการออกแบบนะครับในการออกแบบสถาปัตยกรรมเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้กิจกรรมเรารู้ฟังก์ชันแล้วแต่เราไม่รู้ขนาดพื้นที่ของมันเนี่ยเราจะออกแบบได้ยากมากเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะออกแบบได้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าผู้ใช้สอยจะใช้งานได้พอดีไหมกว้างไปไหมน้อยไปไหมกระบวนการทำ Area Requirement เนี่ยจึงมีความสำคัญมากนะครับเป็นตัวช่วยให้เราคิดขนาดพื้นที่ที่เราต้องการใช้ให้อยู่ในโครงการของเราก่อนที่เราจะนำไปออกแบบเนาะแหล่งใหญ่ๆเลยที่เราจะหา Area Requirement ได้เนี่ยหาใน Architect Data นะครับในหนังสือเล่มนี้จะมีข้อมูลเรื่อง Area Requirement ต่างๆเต็มไปหมดเลยเนาะห้องครัวห้องน้ำหรือว่าอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าที่อยู่ในหนังสือเนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างที่อ้างอิงเท่านั้นนะครับและส่วนใหญ่เป็นสเกลของคนต่างชาติด้วยเนาะคนยุโรปเนาะซึ่งคนไทยเราจะตัวเตี้ยกว่าตัวเล็กกว่าหน่อยนะครับซึ่งทางที่ดีที่สุดเนี่ยเราควรจะหา Area Requirement ได้ด้วยตัวเองนะครับทำเองเป็นเนาะหาเองเป็นนะครับเริ่มต้นเลยนะครับการหา Area Requirement เนี่ยคือการหาพื้นที่ใช้งานใช่ไหมครับแล้วใครใช้งานล่ะก็คนเนี่ยแหละใช้งานใช่ไหมครับเพราะงั้นเราก็ต้องเริ่มจากคนเนาะอิริยาบถทั่วไปเลยนะครับคือยืนเดินนั่งนอนล้วนแต่ต้องการพื้นที่ทั้งนั้นนะครับเรารู้ขนาดของร่างกายเราก่อนเนาะเวลาเราวัดระยะร่างกายของเราเนี่ยเราก็ต้องวัดระยะที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ที่เราจะออกแบบนะครับสมมุติว่าถ้าเราจะออกแบบทางเดินอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้สัดส่วนของคนคือความกว้างของตัวเราบริเวณไหล่ถึงไหล่หรือว่าบริเวณศอกถึงศอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าเวลาจะเอาไปออกแบบเนี่ยเราก็ต้องรู้ความกว้างของทางเดินใช่ไหมครับถ้าเราออกแบบมันพอดีเป๊ะเลยเนี่ย45 เซนพอดีกับไหล่พอดีกับศอกเลยเนี่ยเวลาเราเดินเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสะดวกเนาะมันอาจจะสีไหล่ถลอกอะไรอย่างนี้ได้นะครับเพราะงั้นเราจะต้องเผื่อพื้นที่มันไว้หน่อยเดินหลวมๆพอเซได้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าทางเดินเนี่ยมีคนเดินมากกว่า1คนเราก็ต้องเผื่อไว้สำหรับคนเดินสวนกันอะไรแบบนี้ด้วยนะครับทางเดินสาธารณะก็จะประมาณ1.50 เมตรมันก็คิดจากระยะความกว้างของคนเหมือนกันนะครับระยะไหล่ถึงไหล่ศอกถึงศอกเนี่ยแหละเนาะแล้วก็บวกพื้นที่เผื่อเข้าไปนอกจากนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ระยะของส่วนสูงเนาะจากหัวถึงเท้านะครับซึ่งจากหัวถึงเท้าเนี่ยอาจจะยังไม่พอเราจะต้องรู้ความสูงของระยะยกแขนด้วยเนาะเพราะว่าเวลาเราออกแบบเนี่ยมันก็จะไปสัมพันธ์กับระยะของฝ้าเพดานใช่ไหมเวลายกแขนเราจะได้ไม่โดนฝ้าเพดานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราใช้วิธีคิดแบบนี้แหละในการคำนวณหาพื้นที่ Area Requirement เนาะเพราะฉะนั้นพวกระยะจมูกระยะสะดืออะไรเงี้ยไม่ต้องวัดมานะครับไม่เกี่ยวข้องมีนักศึกษาเคยทำมาจริงๆนะครับมันก็ไม่ได้ใช้งานเนาะทำมาก็โดนอาจารย์แซวเปล่าๆนะครับ พื้นที่ที่เราออกแบบเนี่ยมันจะไม่ได้แค่ร่างกายเราอย่างเดียวเนาะมันร่างกายเราจะสัมพันธ์กับเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับเราก็ต้องคิดพื้นที่เฟอร์นิเจอร์ร่วมกับร่างกายเราในการหาพื้นที่เหมือนกันนะครับแล้วอย่าลืมว่าเราต้องเข้าต้องออกเฟอร์นิเจอร์นั้นเนาะยกตัวอย่างเช่นโต๊ะทำงานขนาด1.40 คูณ 70 เซนแบบนี้อันนี้เป็นมุมท็อปนะครับมุมมองด้านบนเนาะแล้วเราก็จะมีเก้าอี้อีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับขนาดประมาณ50 เซนคูณ 50 เซนอะไรแบบนี้นะเอาเก้าอี้กับโต๊ะมาวางต่อกันแบบนี้เราคิดเป็นพื้นที่เลยได้ไหมยังนะครับเราต้องอย่าลืมว่าเวลานั่งเราขยับตัวเราดึงเก้าอี้มันออกมาก่อนนะแล้วค่อยเอาตัวเข้าไปนั่งใช่ไหมครับเราก็ต้องเผื่อพื้นที่พวกนี้ไว้ด้วยนะครับลืมไม่ได้เด็ดขาดเลยเนาะไม่งั้นเราก็ไม่สามารถเข้าไปใช้งานโต๊ะทำงานได้เนาะเราก็ต้องแบบเอี้ยวตัวเข้าไปลำบากหน่อยใช่ไหมล่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับเราจะมีการขยับตัวเข้าขยับตัวออกกับเฟอร์นิเจอร์เหล่านั้นเสมอเนาะเพราะฉะนั้น Area Requirement โต๊ะทำงานเนี่ยจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยมันจะเว้นที่ไว้เผื่อสำหรับเราขยับขยายอะไรพวกนี้แหละนะเส้นประเนี่ยครับเราจะแสดงให้เห็นถึงว่ามันกินพื้นที่เท่าไหร่พื้นที่ที่เรามองไม่เห็นพื้นที่ที่มันเผื่อไว้สำหรับการขยับของร่างกายเราอะไรแบบนี้นะครับพอเราได้พื้นที่ของเฟอร์นิเจอร์และร่างกายเราครบทุกกิจกรรมในฟังก์ชันนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเอาพื้นที่เหล่านั้นนะมารวมกันเพื่อหาพื้นที่ของฟังก์ชันเราจะเอาขนาดของพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยไปใช้ในการออกแบบต่อไปเนาะยกตัวอย่างเช่นฟังก์ชันห้องน้ำนะครับหรือว่า water closet เนาะ water closet เนี่ยก็จะมีแบบพวกชักโครกถูกไหมถ้าเราจะนั่งสบายๆอาขาได้นิดนึงพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยเผื่อบิดตัวเข้าออกอะไรอย่างนี้นิดหน่อยครับพื้นที่ก็จะประมาณนี้เนาะอันต่อมาก็จะเป็นอ่างล้างหน้าใช่ไหมครับอ่างล้างหน้าก็ต้องเผื่อพื้นที่สำหรับแปรงฟันล้างหน้าศอกเสิร์กอะไรเงี้ยก็ต้องเว้นระยะไว้หน่อยแล้วก็ชาวเวอร์ใช่ไหมสุขภัณฑ์มันเล็กนิดเดียวฝักบัวอันเดียวเนาะแต่ว่าเราขยับร่างกายเราเยอะถูกไหมเวลาเราอาบน้ำเราสระผมเราถูสบู่อะไรเงี้ยก็ต้องเผื่อพื้นที่ไว้ให้กว้างนิดนึงนะครับถ้าเราเอาพื้นที่ทั้งหมดเนี้ยคิดเป็นปริมาณพื้นที่มารวมกันปุ๊บแล้วสามารถเอาไปออกแบบได้เลยไหมอย่าพึ่งนะครับยังเนาะเราเอามาเรียงต่อกันเนี่ยแล้วเอาไปออกแบบได้เลยเนี่ยเราจะเห็นว่าเราเนี่ยจะเดินจากพื้นที่หนึ่งไปอีกพื้นที่หนึ่งเนี่ยลำบากมากเลยนะครับ
เราแบบว่าสไลด์เป็นปูเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าเราเคลื่อนที่จากกิจกรรมหนึ่งไปอีกกิจกรรมหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเผื่อพื้นที่ทางเดินด้วยนะครับเราเอาพื้นที่ทั้งหมดมารวมกันเนี่ยแล้วเรากะประมาณนะครับว่าต้องเผื่อทางเดินไว้กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเช่นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพื้นที่ทางเดินเนี่ยจะถูกเผื่อไว้ประมาณ 20% 15% เนาะแต่ว่าอันนี้ผมเผื่อไว้ 30% นะครับอยู่ที่ว่าข้อจำกัดต่างๆของโครงการเราอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะเอาขนาดพื้นที่เนี้ยไปออกแบบนะครับแต่จริงๆแล้วเวลาเราทำ area requirement นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะหยุดไว้แค่นี้เนาะเห็นว่ามีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนบ้างใช้พื้นที่เท่าไหร่บวกทางเดินเท่าไหร่แล้วเราก็เอาขนาดของฟังก์ชันเนี่ยครับไปใช้ในการออกแบบเนาะเราเอาแต่ขนาดเท่านั้นนะครับคือเวลาเราออกแบบจริงเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราจะออกแบบเป็นวงกลมเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรือเป็นอะไรก็ตามเนาะแต่เรารู้ว่าใช้พื้นที่ประมาณเนี้ยถึงจะเพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ตีกรอบมันก่อนเนาะที่ผมคิดให้ดูนะครับมันเป็นพื้นที่ห้องน้ำค่อนข้างเล็กเนาะยกตัวอย่างเฉยๆนะครับไม่ได้เหมาะกับทุกงานนะครับแล้วการหา area requirement เนี่ยมันเป็นแค่การประมาณเบื้องต้นนะครับถึงเวลาเราออกแบบจริงจังลงดีเทลปุ๊บเราลงเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราก็สามารถปรับขยับขยายลดย่อมันได้นะครับมันไม่จำเป็นต้องฟิกขนาดพื้นที่เข้ากับ area requirement เสมอไปเนาะเป็นแค่ไกด์ไลน์นะครับแล้วเราก็ต้องอย่าลืมว่าฟังก์ชันไม่เท่ากับห้องเนาะการหา area requirement ในแต่ละโปรแกรมเนี่ยก็จะมีลักษณะพิเศษแตกต่างกันไปนะครับถ้าโครงการของเราเนี่ยลูกค้าเราร่ำรวยอู้ฟู่ห้องน้ำเขาต้องการเลิศหรูอลังการใหญ่โตมโหฬารอะไรแบบเนี้ย area requirement เราจะใช้แบบคนทั่วไปก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่ากิจกรรมของคนเหล่านี้ที่เขาต้องการใช้ในห้องน้ำเนี่ยมันมีอะไรบ้างอย่างเช่นว่าอ่างล้างหน้าปกติมีอันเดียวไม่พอต้องมี2อันแล้วมีพื้นที่สำหรับนั่งขัดเล็บเท้ามีพื้นที่สำหรับอาบน้ำภายในและอาบน้ำภายนอกพอเราได้ลักษณะกิจกรรมพิเศษเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็เอาสิ่งพวกนี้นะครับไปคำนวณหาพื้นที่ออกแบบอีกทีนึงซึ่งพื้นที่พิเศษเหล่านี้นะครับเราก็ต้องทำ area requirement เนาะเราจะได้รู้ว่าขนาดมันเท่าไหร่ถึงเวลาออกแบบจริงๆแล้วมันกว้างมันเล็กแค่ไหนนะครับและที่สำคัญคือเราไม่สามารถอ้างอิงจาก architect data ได้แล้วนะครับเพราะว่าเป็นความต้องการพิเศษแล้วเนาะต่อมาการหาพื้นที่เชิงอารมณ์เป็นไงการหาพื้นที่เชิงอารมณ์เนี่ยมันไม่ได้มีลักษณะการหาพื้นที่แบบตายตัวนะครับแต่เราเน้นทดลองมากกว่าเนาะเน้นเปรียบเทียบมากกว่าและที่สำคัญคือมันมาจากประสบการณ์ผู้ใช้เองด้วยนะครับเช่นว่าเราอยากได้พื้นที่ทางเดินที่2ข้างทางเป็นน้ำนิ่งเพื่อสร้างความสงบแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องกว้างยาวเท่าไหร่ถึงจะสงบถ้าทางเดินมันยาวแค่2เมตรเนี่ยก้าวแรกยังไม่เท่าไหร่เลยก้าวต่อไปก็หมดแล้วมันจะสงบไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการทดลองเนาะหรือว่าเราอาจจะอ้างอิงจากพื้นที่จริงๆที่เราเคยเห็นมาที่เราพบเห็นมากันได้นะครับหรือว่าจาก case study ต่างๆเราก็ปรับสิ่งเหล่านี้มาใช้ในการทำ area requirement ของโครงการของเราอะไรแบบนี้นะครับการหาพื้นที่เชิงอารมณ์เนี้ยมันค่อนข้างจะปัจเจกมากๆเลยนะครับมันอยู่ที่ว่าแล้วแต่คนว่ามีจินตนาการหรือว่ามีวิธีการยังไงเพื่อจะนำสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราออกแบบเนี่ยเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นให้มันปรากฏรูปเป็นพื้นที่จริงชัดเจนมากขึ้นนะครับสรุปง่ายๆก็คือ area requirement นะครับอย่างแรกเกิดขึ้นจากคนเนาะเกิดขึ้นจากขนาดของร่างกายคนรวมถึงความถี่ของการใช้แล้วก็ปริมาณผู้ใช้สอยด้วยเหมือนกันนะครับอย่างที่2คือเฟอร์นิเจอร์ที่เกี่ยวข้องเราขยับร่างกายก่อนใช้ระหว่างใช้หลังใช้เฟอร์นิเจอร์เหล่านั้นนะครับอย่างที่3คือโปรแกรมหรือว่าข้อจำกัดของโครงการของเราความพิเศษหรือว่าลักษณะเฉพาะของที่ตั้งก็ส่งผลต่อการทำ area requirement เหมือนกันอันสุดท้ายคือคอนเซปต์หรือว่าพื้นที่ที่เราต้องการเป็นพิเศษพวกพื้นที่ทางอารมณ์หรือว่าพื้นที่ที่เราอยากได้อยากมีอะไรแบบนี้นะครับจบลงไปแล้วนะครับ area requirement เป็นยังไงบ้างเนาะคือผมสรุปเอาจากประสบการณ์ของผมนะครับถ้าขาดตกบกพร่องก็ขออภัยด้วยเนาะรุ่นพี่สถาปนิกที่เข้ามาเห็นเข้ามาดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกสถาปนิกเรื่องเด็กๆไว้ด้วยนะครับส่วนวัยรุ่นสถาปนิกมีคำถามเกี่ยวกับวิชาสถาปัตยกรรมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมแบ่งให้เพื่อนดูด้วยเนาะสวัสดีครับ